ผมจะให้คลอสเนี่ยสร้างระบบอีเมลมาร์เก็ตติ้งเป็นของตัวเองที่สามารถทำงานให้คุณโปรโมทธุรกิจสินค้าและบริการของโดยคลอสเป็นผู้จัดให้ทุกอย่างนะครับมีคำพูดหนึ่งก็คือเขาบอกว่าอีเมลมาร์เก็ตติ้งเนี่ย never die ดิจิตอลมาร์เก็ตติ้งเนี่ยเขาใช้คำว่า EDM E ก็คือย่อมาจาก Electric Direct Mail ซึ่งมันแตกต่างจากจดหมายที่แบบว่านอนติบางอย่างนะเช่นแจ้งเตือนหรืออะไรต่างๆมันคนละแบบกันอันนี้คือเน้นมาเพื่อจะทำการตลาดเลยเวลาคุณเองจะทำการตลาดเนี่ยก็จะมีหลายช่องทางถูกไหมแต่การตลาดแบบดึกดำบรรพ์เขาเรียกว่าอะไรอะ traditional marketing อะก็คือ EDM ยุคที่สมัยก่อนเนี่ยพวกโซเชียลมีเดียมาร์เก็ตติ้งเพจแอดเนี่ยยังไม่ดังอ่ะ EDM อ่ะมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่แบบเฮ้ยอะไรก็ตามก็ต้องส่งอีเมลถูกไหมแต่เราสามารถที่จะส่งอีเมลให้คนแบบหลายร้อยหลายพันหลายหมื่นคนมันต้องมีระบบเข้ามาช่วยที่เป็นที่มาก็จะมีพวกผู้ให้บริการที่เป็น third party ช่วยในการส่งอีเมลข้อดีของเขาคือส่งได้เป็นหมื่นฉบับเลยวัดผลได้แบ่งกลุ่มมันก็มีในตลาดนะครับซึ่งเป็นเครื่องมือสำเร็จรูปนะครับยุคนี้ฮะมันก็ปรับตัวเพิ่มเติมมากกว่าเป็นแค่อีเมลเฉพาะทางแล้วคือบางอย่างมันก็ใช้ฟรีแต่เมื่อคุณใช้งานมากขึ้นแล้วคุณเองก็ต้องอยู่กับระบบเขาอ่ะวันนี้ผมเองก็จะพาเพื่อนๆไปทำระบบอีเมลมาใช้เองเราใช้ VPS ของเราให้คุ้มค่าเราเชื่อมต่อ VPS แล้วก็ให้คลอสเนี่ยเป็นช่างเทคนิคเข้าไปเชื่อมต่อให้เรามี API หรือว่า MCP ทุกอย่างจัดการได้ง่ายหมดเลยโดยใช้ AI Agent ก็นี่ฮะผมจะเอาตัวนี้ขึ้นมาก็คือใช้ Open Source ที่ชื่อว่า Listmonk รายชื่อพระแล้วก็เราจะให้ตัว Resend เนี่ยซึ่งมีโควต้าฟรีให้เราเป็นเหมือนกับผู้ช่วยที่คอยส่งอีเมลให้เราอันนี้คือ Listmonk ฮะมันเป็น Open Source นะเนี่ยมี GitHub ด้วยกดเข้าไป GitHub Open Source หน้าตาเว็บ UI ของเขาเนี่ยดีมากๆนะสร้าง Docker แล้วก็สามารถใส่ตัวนี้เข้าไปเป็นคอนเทนเนอร์ได้1ตัวเลยในโฮสต์ของเรานะครับเชื่อมต่อโฮสต์ได้หลายตัวเลยนะครับมี one way mailing list มีการแบบวิเคราะห์ข้อมูลมีเทมเพลตต่างๆที่สามารถทำได้รีวิวได้เนี่ยตรวจสอบ performance ได้โอ้มีการแบบคือทุกอย่างอะไรก็ตามฮะถ้ามันมี API ให้เราแล้วอะก็จบเราใช้ตัวเนี้ยเป็นหลังบ้านให้มันสร้างขึ้นมาเป็นแบบระบบขึ้นมาหลังง่ายหรือดูหลังบ้านได้ฮะเราเองมาปั๊บนี่หน้าตาของมันนะหลังบ้านบางครั้งคุณไม่จำเป็นต้องดูก็ได้ฮะคุณให้คลอสเนี่ยเข้ามาจัดการสั่งให้มันทำพิมพ์สั่งเขาแล้วก็เนี่ยเขานี่ผมพิมพ์ผ่านทางคลอสหมดนะพอดีจะมีคอร์สสอนวันเสาร์นี่ฮะประมาณ20กว่าได้แต่ให้ได้อีเมลมา18แล้วให้เขาส่งให้เขาก็อัปโหลดขึ้นมาเนี่ยคือรายชื่ออีเมลเนาะคุณสามารถ import ได้โดยตรงเนี่ยแดกเข้ามาเลยคุณได้ระบบการจัดการหลังบ้านแบบนี้ฟรีๆเลยไม่ต้องเสียตังค์ตราบใดที่คุณยังเช่าโฮสต์อยู่แล้วคุณก็จัดการได้คือทุกอย่างมันจะโฮสต์ไว้ที่ตัวโฮสติ้งหมดเลยสามารถ create campaign ได้แล้วก็สร้างกด preview ได้ตัวอย่างเช่นผมลองเปิดมาหลังบ้านตัวเนี้ยเว็บไซต์ฮะแล้วก็พิมพ์ตรงนี้แล้วก็เพิ่มใส่รูปภาพเข้าไปกดเพิ่มตรงนี้เพิ่มเป็นปุ่มเข้ามาได้รูปภาพได้หรือจะเป็น HTML หรือคอนเทนเนอร์ใหม่เนี่ยมันสามารถกดแล้วสร้างปุ่มขึ้นมาแล้วก็สร้างลิงก์ให้ปุ่มเสมือนกับคุณใช้งานหลังบ้านที่เป็นพวกผู้ให้บริการอีเมลเลยนี่ฮะมีเซตติ้งต่างๆให้หมดเลยคุณล็อกอินเข้ามาดูหลังบ้านได้การส่งว่าสำเร็จไหมดูแคมเปญว่าแคมเปญนี้มันเป็นยังไงกดดูไอ้พวกเนี้ยเราไม่จำเป็นต้องเข้ามาก็ได้เราสั่งงานให้ AI ช่วยทำอีกอันหนึ่งที่ต้องเป็นตัวช่วยเรานะครับคือว่า Resend เนี่ยเป็นเหมือนกับเขาจัดการเรื่องอีเมลโดยเฉพาะเลยเขามีระบบของเขาเองเนาะในการจัดการด้วยนะครับแต่เราใช้บริการของเขาที่เป็นเขาเรียกว่า SMTP นี่ Fast Service ซึ่งมันสามารถเชื่อมต่อกับระบบฐานข้อมูลต่างๆได้นะเช่น WordPress ก็ได้หรือพวกเนี้ย Supabase อะไรเงี้ยคือเราเอาตัว Listmonk เนี่ยเป็นตัวเก็บอีเมลของเราจัดการหลังบ้านเนาะแล้วก็เชื่อมต่อกับตัวระบบที่เป็นของ Resend เนี่ยให้มันช่วยส่งให้ Resend เนี่ยเป็นเจ้าดังที่ Gmail ไว้ใจเชื่อใจเราสามารถส่งได้จริงไปที่ Gmail ของลูกค้าได้ซึ่งข้อดีของ Resend เนี่ยมันก็จะมีระบบหลังบ้านเนี่ยนี่คือหลังบ้านของเขานะเราจะเอา API key ของเขาเข้ามา create API key
แล้วก็ full access เข้ามาตรงนี้เพื่อจะมาใช้บริการงั้นเนี่ย3ประสานตรงเนี้ยมี Postgres หลังบ้านในการเก็บฐานข้อมูลตรงนี้เป็นตัวจัดการต่างๆอันนี้เป็นตัวส่งให้คุณเราให้ Cross เชื่อมต่อ API แล้วทุกอย่างได้หมดเลยเชื่อมต่อ VPS ก็จัดการได้สร้างให้แล้วก็จัดการไปฝากไว้ที่Listmonk แล้วก็เชื่อมต่อกับ Recent แล้วก็ให้มันส่งทุกอย่างครบจบถ้ามี API หรือ MCP ผมเองได้ทำเป็นคู่มือให้เพื่อนๆเอาไปใช้งานได้มันก็หลักการคล้ายๆที่ผมเคยสอนในคราวที่แล้วนะครับเราต้องมี VPS เพราะว่าเราจะเป็นแบบเขาเรียกว่าใช้งานแบบ virtual private เป็นส่วนตัวลง Hermes จะลง N8N ก็ได้จะลงระบบ automation อื่นๆก็สามารถลงได้วันนี้ก็ถือเป็นตัวอย่างหนึ่งที่ผมทำมาเป็นระบบอีเมลเป็นของตัวเองมีระบบทุกระบบสามารถจัดการได้เองหมดเลยคุ้มค่ามากๆเลยผมแนะนำที่ Hostinger เพราะว่ามันก็ราคาไม่แพงแล้วก็ป๊อปปูล่ามากๆเลยสำคัญนะผมมี discount code ให้คุณด้วยเนาะกดตรงนี้ฮะก็เลือกแพ็กเกจเริ่มต้นก่อนนะครับตรงนี้เราก็มาเลือกต่อว่าเราจะเอาแบบไหนนะครับถ้าเป็น24เดือนหรือ12เดือนมันจะให้โดเมนฟรีด้วยเนาะเพื่อนๆก็สามารถใช้โดเมนฟรีนี่แหละไม่ต้องซื้อเลยครับคุณทำมีโดเมนเนี่ยง่ายมากๆเลยจัดการต่างๆจัดการอีเมลของตัวเองด้วยนะผมแนะนำว่าเอา24เดือนมันก็คุ้มค่ามากๆเลยมีรหัสส่วนลดไหมใช้คูปอง AI CEO ปึ๊บลดไป669 บาทคุณมี VPS ส่วนตัวนะฮะใช้งานได้ตกปี1ได้ 2,000 กว่าบาททำงานได้คุ้มค่ามากๆเลยแล้วจะใส่ตัวไหนก็ได้นะครับเราเลือกมาเลเซียฮะเขาบอกว่ามาเลเซียเนี่ยใกล้สุดนะมันจะให้เลือกเชื่อมต่อแบบไหนนะที่ผมบอกเขาก่อนฮะเชื่อมต่อแบบ Plain OS เลยแล้วก็เลือก Ubuntu นะตรงนี้ข้อดีคือมันก็จะทำให้เราทำงานง่ายขึ้นเพราะมันเป็นเพลนเราจะให้คลอสเนี่ยเป็นผู้ช่วยในการทำงานเข้าไปจัดการให้คุณเลยทุกอย่างและเขาเองก็จะให้คุณลงทะเบียนแนะนำว่าให้ลงทะเบียนด้วย Gmail นะครับล็อกอิน Gmail ที่ Chrome Browser แล้วก็จะง่ายขึ้นด้วยใส่ข้อมูลการ์ดของคุณไปแล้วก็กดชำระเงินตรงนี้ผมขอข้ามมาช่วงที่คุณกดก็จะมีให้คุณกรอกข้อมูลบางอย่างแล้วก็เขาจะมาหน้าที่เป็น S Panel ให้กดตรง VPS ตรงนี้ก่อนจะมาถึงหน้านี้เขาให้คุณใส่ Passwordเนาะคุณก็ copy password เก็บไว้แล้วก็เอาตัวเนี้ย IP address กับ password มาคู่กันมาบอกกับ Cloud ก็จะสามารถเชื่อมต่อ SSH ให้คุณได้เลยแค่นี้เองฮะหลักการที่ว้าวมากๆนะแล้วก็เปิดที่ตัว VS Code ทุกครั้งที่ผมพาทำโปรเจกต์เนี่ยไปที่ VS Code แล้วเปิดโฟลเดอร์ตรงนี้สมมุตินะเขียนโฟลเดอร์ขึ้นมานี่เราสร้างโฟลเดอร์ให้ทุกอย่างมันอยู่ในโฟลเดอร์นี้หมดเลยพอคุณสั่งเขาทำปั๊บมันจะโผล่มาให้ทางซ้ายมือง่ายๆครับแล้วก็เชื่อมต่อคลอสนะครับใครยังไม่เชื่อมก็ไปตรงนี้ extension แล้วก็พิมพ์หาคำว่าคลอสทำการ install แล้วก็เชื่อมต่อคลอสเข้ามาเมื่อคุณเชื่อมต่อเข้ามาปั๊บเขาเองก็จะโผล่ตรงนี้ให้นี่ตรงนี้คุณก็กด new session ตรงนี้แล้วก็ไม่ต้องใช้ terminal ก็ได้ครับพิมพ์บอกเขาง่ายๆ wipe code อะไรๆก็สั่ง AI ทำให้หมดเลยคุณมี VPS แล้วมี IP แล้วเมื่อกี้มี username แล้ว password แล้ว domain Cloudflare แล้วก็ recent เราจะเริ่มต้นในการสร้าง Cloud MD ก่อนก็วางเลยสร้างไฟล์จัดการไปเลยเขาเองก็จะสร้างไฟล์ทางซ้ายมือให้เนี่ยโผล่มา2ไฟล์ให้มันก็จะมีเทมเพลตให้คุณเห็นไหมนี่ domain ชื่ออะไรใส่ IP ที่คุณได้จากเมื่อกี้ที่ผมบอกแล้วก็ใส่ username ใส่แค่นี้ก็ได้ฮะใส่แค่ password ก็ได้กับ IP ก็ได้เดี๋ยวเขาจัดการให้เองนะครับเนี่ย recent key แล้วก็ Cloudflare token ให้เราสมัคร Cloudflare ฟรีก่อนนะครับแล้วก็เชื่อมต่อกับโดเมนที่นี่ข้อดีของ Cloudflare นี่เขาเองก็จะทำงานให้คุณเรื่องความปลอดภัยเรื่อง SSL เรื่องจัดการโดเมนทำซับโดเมนให้คุณทุกอย่างคุณจะเข้ามาทำเองก็ได้แต่จะให้ดีฮะเราให้เขาทำให้เลยเราก็ไปสร้างเราก็พิมพ์หาใช้ API ในการเข้าถึงนี่ฮะ API token ตรงนี้นี่ผมสร้างพวกโทเค็นขึ้นมาเนี่ยให้จัดการต่างๆได้หมดเลยนะให้เขาทำซับโดเมนให้ทำระบบทำซับโดเมนให้ทำ SSL ให้ทำไปผูกตรงนั้นผูกตรงนี้นี่ฮะคือข้อดีของการผูกครั้งเดียวใช้ได้ตลอดเลยนะครับแนะนำว่าให้คุณเข้ามาแล้วก็จัดการ create token ตรงนี้ edit แล้วก็ include zone ก็กด continue เห็นไหมฮะแล้ว create token นี่เราก็เอาโทเค็นตรงนี้เอาไปใช้นี่แล้วก็เอาตรงนี้มาใส่เห็นไหมฮะ recent
แนะนำว่าให้สมัครด้วย Gmail เนาะแล้วก็เข้าไปเอาใช้ฟรีเลยนะครับ Create Present ตรงนี้นะครับแล้วก็ใส่ชื่อเข้าไปแล้วก็แอดปุ๊บนี่คุณก็จะเอาตัวเนี้ยคีย์เข้ามาใช้แล้วก็ใส่แค่นี้เองฮะคุณก็จะมีข้อมูลเบื้องต้นแล้วในการทำงานแล้วก็มาถึงข้อที่3เขาเองก็ไปสร้าง Docker ให้คุณเป็นที่เก็บเป็นคอนเทนเนอร์ไว้แล้วก็จะเอา Listbank เนี่ยเข้าไปใส่พร้อมกับฐานข้อมูล Postgres สร้างแอดมินและ User Password ให้ล็อกอินเข้าไปใช้ได้ในเว็บ UI เลยแล้วก็ให้เขาทำที่อยู่ Subdomain ให้คุณเชื่อมต่อ Cloudflare แล้วก็ให้ทำ Subdomain ให้เนี่ยเมลตามด้วยชื่อของคุณแล้วก็โดเมนของคุณเสร็จปั๊บเราก็ให้เขาเนี่ยเทสการส่งเมลจริงเนาะคุณก็สามารถพิมพ์บอกเขาได้หลังบ้านของ Listbank ฮะมันสามารถ Import แบบ Manual ก็ได้นะครับเรามีลูกน้องคลอสแล้วเราก็ใช้ลูกน้องได้เหมือนกันสังเกตว่าตรงเนี้ยที่เราสร้างเป็นโฟลเดอร์ไว้ถูกไหมครับทุกอย่างมาไว้ที่โฟลเดอร์นี่หมดเลยมันก็จะง่ายขึ้นเพราะเรามีโปรเจกต์แล้วที่เป็น EDM ตัวอย่างเช่นผมมีอีเมลเนี่ยตอนที่ผมทำเนี่ยผมให้ทีมงานแอดมินเนี่ยคอยช่วยคนที่สมัครกรอกฟอร์มเข้ามามันจะมีลิสต์รายชื่อเป็นตารางเป็น Excel ไฟล์อยู่แล้วตรงนี้ CSV อยู่แล้วไอ้พวกนี้มันก็ต้องมานั่งจัดเรียงใหม่อีกนะครับในตัวไฟล์เนี่ยมันจะมีเรื่องของชื่อเบอร์โทรเรื่องของข้อมูลอื่นๆมากมายฮะแต่ถ้าเกิดเราใช้คลอสเนี่ยช่วยในการจัดการเขาจะดึงมาเฉพาะที่สำคัญอีเมลเบอร์โทรอื่นๆก็ไม่ดึงมานี่แหละฮะข้อดีของการใช้ AI Agent ช่วยนะครับนี่ฮะสังเกตว่าเมื่อเราเอานำเข้ามาแล้วเนี่ยทางซ้ายมือก็จะมีข้อมูลตัวนี้โผล่ขึ้นมาเห็นไหมฮะคุณก็เอาตัวเนี้ยคัดลอกตัวเนี้ยไปวางนำเข้ารายชื่อลูกค้าจากไฟล์เอาชื่อไฟล์ตรงเนี้ยเข้ามาอันนี้คนละชื่อนะนี่คือพร้อมที่ผมจัดเตรียมให้คุณแล้วคุณก็กดส่งตรงนี้ได้เลยผมเองก็ทำพร้อมให้คุณแล้วลองเอาพร้อมตรงเนี้ยไปปรับแก้ไขเอาไปจัดดูว่าเป็นยังไงแล้วก็เราสามารถเริ่มต้นจากรายชื่อจำนวนน้อยก่อนแล้วค่อยๆเพิ่มก็ได้เขาเรียกว่าให้เป็นการวอร์มโดเมนเรากำลังผูกโดเมนใช้งานอยู่เราอาจจะค่อยๆส่งก็ได้10 คน15 คนอะไรเงี้ยGmail มันคุ้นเคยก่อนอยู่คุณส่งแบบรัวๆเงี้ย Gmail มันก็อาจจะส่งคุณไปดูถังขยะก็ได้ส่งอย่างมีมารยาทด้วยส่งคนที่ยินดีรับเท่านั้นแล้วก็ลูกค้าที่ให้อีเมลกับเราเองใส่ทางเลือกให้เขายกเลิกได้ด้วยนะอย่าซื้อรายชื่อมายิงมั่วเพราะนอกจากผิด PDPA แล้วยังทำให้อีเมลทั้งระบบของเราโดนตีกลับเป็นสแปมยาวๆด้วยลูกค้ายินยอมหรือเป็นแฟนคลับของคุณอยากติดตามอยากติดต่อคุณให้เป็นแบบอีบุ๊กให้ความรู้ต่างๆแล้วเขาเองก็อยากให้อีเมลคุณกลับมา Marketing Funnel แบบโบราณมากนะเบสิกมากเลยยุคใหม่อาจจะไม่มีแล้วนะฮะยุคใหม่อาจจะเป็นแบบแอดไลน์หรือว่าอาจจะเป็นอะไรก็แล้วแต่อีเมลยังคงใช้การได้อยู่ดังนั้นเนี่ยควรจะส่งอีเมลให้คนที่ยินดีรับเท่านั้นนะครับแล้วก็มีเพียงเท่านี้ครับก็ฝากไว้นะครับตัวนี้ Listbank คุณสามารถใช้ระบบนี้ในการทำงานให้คุณได้เหมือนคุณสร้างระบบอีเมลมาร์เก็ตติ้งของคุณเองแบบ UI สวยๆแบบนี้นะครับใช้งานได้หรือจะสั่งแบบคลอสทำให้หมดทุกขั้นตอนก็ยิ่งง่ายไปใหญ่เลยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าวันนี้ต้องลาไปก่อนอย่าลืมนะครับผมจะฝากลิงก์ไว้ด้านล่างวิดีโอนะครับจะมีคู่มือฝากเอาไว้ที่คอมมูนิตี้นะครับสมัครคอมมูนิตี้เอาไปใช้ได้นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ